ไปเจอกันบ้านหม้อครับเจอกันบ้านหม้อครับไปดูเครื่องเสียงกลางแจ้งกันครับผมติดตามกันนะครับสวัสดีครับพอดีเขาเรียกอะไรได้เพลงมาใหม่ว่าจะลองเทสซาวดูว่าซาวเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวใหม่เลยนะครับเมื่อกี้เขาเรียกอะไรเทสซาวพอดีได้เพลงมาใหม่ก็เลยลอง